คิดไม่ออกผัดกะเพราแล้วกันการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenของที่ดูเหมือนง่ายๆนะคะแต่แอบซ่อนเทคนิคไว้ค่ะสำหรับพริกผัดกะเพรานะคะวันนี้ป้าป้อมจะขอตำป้าป้อมรู้ว่ามันอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านแต่ป้าป้อมเลือกเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้านเครื่องผัดกะเพราของป้าป้อมมีอยู่เพียงแค่กระเทียมไทยพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกชี้ฟ้าแดงป้าป้อมเลือกใช้พริกเหลืองกับพริกแดงพอๆกันเทคนิคก็คือพริกเหลืองพริกแดงเมื่อตำออกมาแล้วนะคะ2ตัวนี้แหละจะเป็นตัวให้สีแก่ผัดกะเพราของเราหั่นให้เล็กลงนะคะเราจะได้ตำง่ายขึ้นเราต้องการสีจากพริกดังนั้นเราต้องตำค่ะเพื่อให้น้ำของพริกออกมาสวยงามปริมาณพริกเหลืองกับพริกแดงพอๆกันนะคะส่วนกระเทียมป้าป้อมใช้เท่ากับครึ่งหนึ่งของพริกเหลืองและพริกแดงรวมกันค่ะป้าป้อมเลือกที่จะใช้กระเทียมไทยเพราะว่ามีความหอมฉุนกว่ากันกระเทียมจีนได้ปริมาณแต่ความรุนแรงของกลิ่นสู้กระเทียมไทยไม่ได้เลยและที่สำคัญจะมีใครรู้บ้างไหมว่ากระเทียมถือเป็นผงชูรสอย่างหนึ่งในอาหารค่ะเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะป้าป้อมเริ่มจากการตำพริกก่อนค่ะเพราะว่าพริกจะเหนียวและแหลกยากกว่านะคะที่สำคัญถ้าตำกระเทียมก่อนมันจะเป็นน้ำกระเด็นพริกเข้าหูเข้าตาแสบกันยุ่งเลยค่ะอุ้ยเกือบไประวังนะคะเวลาตำเนี่ยเอามือกันไว้ด้วยจะได้ไม่กระเด็นเข้าหน้าค่ะถ้าเกิดอยากกินผัดกะเพราในช่วงที่เพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะนะคะใช้เครื่องบดแห้งบึ้น2บึ้นก็ใช้ได้แล้วค่ะแต่ป้าว่าน้ำของพริกเนี่ยมันจะออกมาไม่ได้อร่อยเท่ากับการตำค่ะนี่ค่ะแค่นี้ป้าพอใจแล้วสวยงามไหมคะอันนี้นะคะป้าเชื่อว่าจะต้องเป็นกะเพราอย่างแรกที่ทุกคนได้กินคือผัดกะเพราไก่เราจะมาลงมือผัดกันเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปในกระทะพอประมาณนะคะอย่าลืมว่าไก่ของเรามีความมันอยู่ที่หนังของมันที่เราสับรวมกันไปแล้วป้าแนะนำว่าเนื้อสัตว์บดหรือสับที่ใช้ควรจะต้องมีไขมันอยู่ประมาณ 20% มิฉะนั้นเนื้อสัตว์จะแห้งเกินไปค่ะเพิ่มความหอมให้ผัดกะเพราของเรานั่นคือพริกขี้หนูค่ะวันนี้ป้าเลือกใช้พริกขี้หนูสวนเม็ดใหญ่พริกขี้หนูสวนอย่างไรเสียก็มีความหอมเฉพาะตัวของมันและที่สำคัญเผ็ดสะใจค่ะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่กระเทียมที่ตำกับพริกเหลืองพริกแดงลงไปค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมลดไฟลงหน่อยไม่ฉะนั้นเนี่ย
กระเทียมจะไหม้ถึงขั้นตอนนี้นะคะก่อนจะผัดต่อป้าป้อมอยากแนะนำว่าถ้ามีเวลาตำพริกกับกระเทียมจำนวนมากขึ้นหน่อยแล้วผัดน้ำมันที่ไฟอ่อนๆไว้นะคะและพริกกระเทียมสุกได้ที่เราสามารถเก็บใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้จะเอามาผัดเมื่อไหร่ก็ได้ทันทีค่ะเมื่อกระเทียมพริกเหลืองพริกแดงได้ที่นะคะป้าป้อมก็จะใส่พริกขี้หนูที่ทุบไว้ลงไปค่ะเอาละค่ะไม่แซ่บให้รู้ไปเห็นสีน้ำมันไหมคะสีน้ำมันนี่แหละจะเป็นตัวให้สีแก่ผัดกะเพราของเราน้ำมันที่มาจากพริกเหลืองและพริกแดงคนถามว่าทำไมผัดกะเพราของป้าป้อมไม่ใส่ซีอิ๊วดำสมัยก่อนเนี่ยเราถือว่าซีอิ๊วดำคือเครื่องปรุงของอาหารจีนแต่กะเพราที่แท้จริงเราคืออาหารไทยสิ่งที่ป้าป้อมจะใช้ปรุงในวันนี้จะเป็นน้ำปลาแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปป้าป้อมบอกขอความชอบส่วนตัวค่ะป้าป้อมจะใส่ซีอิ๊วขาวที่เป็นซอสปรุงรสสำหรับผัดลงไปด้วยค่ะอันนี้นะคะเมื่อพริกสุกได้ที่แล้วเอาไก่ลงไปเลยค่ะอย่าลืมเปิดเครื่องดูดควันหรือหน้าต่างนะคะเพราะฉุนทีเดียวค่ะพริกทั้งนั้นถ้าสังเกตดูจะเห็นไหมคะสีของไก่มันจะออกสีสันสวยงามมาแล้วอันนี้ป้าป้อมขอนอกตำราไทยนิดหนึ่งป้าป้อมอยากได้ซอสผัดลงไปเพิ่มรสชาตินิดเดียวค่ะอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเนื้อไก่นุ่มๆนะคะสามารถค่อยๆใส่น้ำลงไปทีละนิดได้ค่ะให้เนื้อไก่เขาดูดน้ำจะได้ฉ่ำแต่ป้าป้อมจะทำผัดกะเพราแบบดั้งเดิมคือออกจะแห้งๆค่ะเห็นไหมคะว่าป้าป้อมใช้ไฟแรงแล้วผัดกะเพราของป้าป้อมร้อนจัดป้าป้อมก็ใส่น้ำปลาลงไปสิ่งที่ป้าป้อมใช้แทนผงชูรสเสมอในการทำอาหารนั่นก็คือน้ำตาลทรายค่ะป้าป้อมใส่ให้รสเค็มของป้าป้อมอร่อยเห็นไหมคะเราก็จะได้ผัดกะเพราที่ค่อนข้างแห้งชิมรสดูใกล้จะจบแล้วเราใส่ใบกะเพราที่ไฟแรงจบด้วยพริกไทยป่นค่ะในบางสูตรนะคะอาจจะผัดใบมะกรูดลงไปด้วยก็ได้และสิ่งที่เพิ่มมาในสมัยหลังนั่นคือถั่วฝักยาวอันนั้นน่ะป้าเข้าใจนะว่าเขาต้องการเพิ่มปริมาณโดยคนทำขายไม่อยากเพิ่มต้นทุนมากนักดังนั้นเพิ่มเป็นผักจะได้มากกว่าการเพิ่มเนื้อสัตว์ค่ะจะทำให้เริ่มจากการเพิ่มถั่วฝักยาวลามไปถึงการเพิ่มแครอทการเพิ่มข้าวโพดอ่อนลงไปในผัดกะเพราอันนั้นก็แล้วแต่ชอบนะคะป้าไม่ว่าแต่ไม่ใช่สิ่งที่ป้าเคยกินมาตั้งแต่เด็กค่ะเสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราของเราเสร็จแล้วค่ะผัดกะเพรา
แต่อย่าเพิ่ง ถ้าจะให้ครบสูตรเมนูแห่งชาติ นั่นก็คือ ผัดกะเพราไข่ดาว ป้าจะแถมการดาวไข่ในแบบต่างๆให้เลือกอร่อยกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยป้าแนะนำว่าเวลาเราจะดาวไข่ป้าแนะนำให้ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนเหตุผลข้อแรกก็คือเราจะได้รู้ว่าไข่นี้ที่มาจากตลาดไหนร้านไหนที่ไม่มีวันที่ไข่เก่าไข่เน่าหรือเปล่านะคะข้อที่2หากไม่ต่อยใส่ถ้วยตอกจากเปลือกลงไปเลยอันตรายจากการที่นิ้วเราจะจุ่มลงไปในน้ำมันมีมากขึ้นนะคะและข้อที่3เวลาเราใส่ลงไปเปลือกอาจจะไปเกี่ยวให้ไข่แดงแตกโดยไม่ตั้งใจค่ะปริมาณน้ำมันที่จะใช้ดาวไข่จะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะป้าต้องการให้ไข่ลอยขึ้นมาวันนี้ป้าจะดาวไข่ให้ดู3แบบแรกคือแบบที่ธรรมดาง่ายที่สุดคือดาวลงไปทั้งฟองนะคะวิธีดาวแบบนี้เราจะเอาไข่ขาวเกรียมแค่ไหนก็ได้แต่อย่าลืมว่าไข่แดงด้านล่างเขาก็จะสุกตามไปด้วยนะคะแบบที่2ที่ป้าจะดาวคราวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบไข่แดงเยิ้มๆชอบไข่แดงสุกใช่ไหมคะใส่ไปเช่นเดียวกันค่ะเราใช้ซ่อมหรือปลายจหลิวจิ้มให้ไข่แดงแตกค่ะไม่แน่ใจว่าไข่จะสุกหรือเปล่าให้กลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะคราวนี้ล่ะสุกสมใจเลยค่ะมาถึงแบบที่3นั่นคือไข่ขาวเกรียมแต่ไข่แดงยังเยิ้มเป็นยางอยู่ค่ะเริ่มตั้งแต่วิธีตอกไข่เลยนะคะตอกให้คมปล่อยไข่ขาวลงไปเก็บไข่แดงไว้ในเปลือกนะคะตอนนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าเปลือกสามารถทำให้ไข่แดงแตกได้เราต้องกลับไปมาอย่างระวังที่สุดใส่ไข่ขาวลงไปเลยค่ะป้าป้อมจะรอให้เหลืองสักนิดหนึ่งก่อนค่ะป้าป้อมพยายามจะกดไข่ขาวเพื่อสร้างหลุมให้ไข่แดงของเราอยู่และเมื่อไข่ขาวเริ่มเกรียมป้าป้อมจะใส่ไข่แดงลงไปแบบนี้ค่ะสาดน้ำมันขึ้นมาตรงขอบเล็กน้อยเพื่อให้ไข่ขาวและไข่แดงติดกันค่ะนี่ค่ะเป็นการดาวไข่ที่ไข่ขาวสุกเกรียมแต่ไข่แดงยังเป็นยางอยู่นี่ค่ะไข่ดาว3แบบของป้าป้อมไข่ขาวไข่แดงสุกพอๆกันไข่ขาวเกรียมไข่แดงสุกทั้งหมดและอันสุดท้ายไข่ขาวเกรียมแต่ไข่แดงยังเยิ้มเป็นยางอยู่ค่ะน่ากินซะขนาดนี้แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้น้ำปลาพริกค่ะสูตรของป้าป้อมไม่ใช่แค่น้ำปลากับพริกนะคะป้าป้อมแถมมะนาวหอมกระเทียมซอยลงไปด้วยค่ะเป็นผัดกะเพราที่ถูกใจป้าป้อมมาตั้งแต่เด็กจนแก่เลยค่ะเห็นไหมคะว่าถึงจะเป็นจานง่ายๆวัตถุดิบไม่กี่อย่างแต่เขาก็แอบมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะจำไปทำกันค่ะจะได้ไม่ต้องมาถามป้าป้อมอีกว่าผัดกะเพราแบบป้าป้อมทำยังไงเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ